มาดูตะเกียงวิเศษครับตะเกียงโบราณครับนี่โอ้โหได้มาจากไหนเนี่ยครับเขาเรียกว่าตะเกียงอะไรเนี่ยพายุเหรอพายุนี่เจ้าพายุโอ้โหดูยี่ห้อครับดูยี่ห้อครับ ไฟโอ้โหนี่ครับของแท้ครับโอ้โหนี่ครับหาชมยากครับนี่ครับพี่น้องครับแหมนี่ครับดูเจ้าของครับหน้าตาหล่อเราเอากันนี่ครับตะเกียงเวลาใช้ยังไงสาธิตหน่อยชักอย่างเงี้ยต้องเติมน้ำมันนี้ก่อนนะน้ำมันเติมน้ำมันเสร็จปุ๊บชักน้ำมันขึ้นเนี่ยแล้วก็จุดไฟเอาเลยอ๋อตัววาล์วตอนนั้นคือเปิดใช่ไหมวาล์วแดงรีมันต้องมีไส้นะเป็นไส้ไส้ผ้าไหมไส้เป็นผ้านะเป็นผ้าตรงเนี้ยปรับไส้ขึ้นลงตัวนี้เป็นตัวฉีดน้ำมันขึ้นนี่ครับตะเกียงโบราณตะเกียงเรียกว่าตะเกียงเจ้าพายุเดี๋ยวแต่นี่มันเจ๊งแล้วมันซ่อมได้พี่พวกนี้มันมีแต่ซากนี่ครับมาดูครับหน้าตาเต็มของตะเกียงเจ้าพายุนี่ครับโอ้โหนี่ครับมาดูครับนี่ครับอุปกรณ์นี้คือวาล์วเติมน้ำมันครับนี่ครับวาล์วเติมน้ำมันหาชมยากครับพี่น้องเนี่ยครับนี่ตัวนี้ก็นี่ครับเป็นปั๊มครับชกปั๊มเมื่อแรงอัดครับน้ำมันวิ่งขึ้นข้างบนนี่ครับก็จะเป็นละอองของน้ำมันที่ผสมกับออกซิเจนครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นวาล์วปรับมันจะมีผ้าคือพวกแสงสว่างนะปรับแต่ถ้าไส้มันขึ้นเยอะสว่างเยอะเหมือนเทียนนี่ครับนี่ครับตะเกียงเจ้าพายุนี่หูยอายุตะเกียงนี้ก็ไม่ต่ำกว่า40 ปีครับเนี่ยครับอย่างเงี้ย40-50 ปีครับเนี่ยสมัยรุ่นปู่ย่าเรายังใช้ยังเนี่ยครับแต่รุ่นทุกวันนี้ไม่มีแล้วครับเนี่ยแต่นี้ก็มาเป็นของสะสมนี่ครับของสะสมนี่ครับเป็นเอาไปประดับบ้านนะครับโอ้โหไว้ให้ลูกให้หลานดูครับมาดูยี่ห้อครับนี่บัตเตอร์ฟลายนี่ครับบัตเตอร์ฟลายครับโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวเข้าไปดูที่ช่อง YouTube ผมครับ ST Channel อุชิตับนี่ครับเจ้าของเอาไปแล้วครับโอ้โหครับสวัสดีครับไปแล้วครับได้ตะเกียงมาแล้วครับค่ำคืนนี้มีแสงสว่างแล้วครับตอนนี้